ปรับตัว widgets code นะครับเป็นตัวลายเส้นเป็นหมดแม่หมดรูปแบบนี้วิธีการปรับไม่ยากนะครับไปที่ไฟล์ไปที่ตัว reference ตัว setting ก็จะมุ่งมาที่ตัว setting ไปที่ task mapper ก็พอมายาวเลยตรงไหนเลยpreview ยาวสีนะนี่ครับปิดออนนะปิดเปิดใหม่ก็จะทำครับดูยากแล้วไป